างด้านของผู้นำของปาเลสไตน์อย่างประธานาธิบดีมามูดอับบาสเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มองว่าสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้กองกำลังของอิสราเอลนั้นยุติการยิงจะเป็นการยิงชั่วคราวการยิงถาวรเองก็ตามนั่นคือสหรัฐอเมริกาวันนี้ต้องการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกานั้นไปร้องขอให้อิสราเอลระงับการยิงแล้วก็หยุดการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในเมืองราฟาแล้วก็ดูเหมือนว่านะคะการบริหารของโจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเจอทั้งภาวะแรงกดดันทั้งนักศึกษาประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะการพูดคุยการเจรจาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยุติการยิงถาวรการปล่อยตัวประกันหรือว่าการให้ความช่วยเหลือพลเมืองชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทางด้านของผู้นำของปาเลสไตน์อย่างประธานาธิบดีมามูดอับบาสเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มองว่าสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้กองกำลังของอิสราเอลนั้นยุติการยิงจะเป็นการยิงชั่วคราวการยิงถาวรเองก็ตามนั่นคือสหรัฐอเมริกาวันนี้ต้องการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกานั้นไปร้องขอให้อิสราเอลระงับการยิงแล้วก็หยุดการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในเมืองราฟาผู้นำของปาเลสไตน์เนี่ยมองว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่สามารถป้องกันไม่ให้อิสราเอลนั้นก่ออาชญากรรมนี้เกิดขึ้นได้วันนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยควรจะโน้มน้าวอิสราเอลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการกระทำนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าอิสราเอลนั้นมีการลุกรานไปที่ราฟาจริงๆทางผู้นำของปาเลสไตน์ก็มองเลยว่านี่จะต้องเป็นความรับผิดชอบของสหรัฐอเมริกาสอดคล้องกันนะคะที่สว.คริสแวนฮอลแลนด์แห่งพรรคเดโมแครตรวมไปถึงสสรายอื่นๆเนี่ยพยายามกดดันให้กับทางด้านโจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกามีการกำหนดเงื่อนไขความช่วยเหลือทางทหารเพื่อต้องการกดดันให้อิสราเอลนั้นมีการยุติเรื่องของการยิงหรือแม้กระทั่งการยิงหยุดยิงถาวรและก็ไม่ต้องการให้มีพลเรือนชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปมากกว่านี้รวมไปถึงตั้งคำถามด้วยว่าวันนี้ฝ่ายบริหารของโจไบเดนมีการประเมินกองกำลังอิสราเอลอย่างเหมาะสมหรือไม่ทั้งการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งการที่อิสราเอลใช้อาวุธที่สหรัฐส่งมาแล้วก็มีการดำเนินการโจมตีไปที่ฉนวนกาซาหรือว่าจะเป็นเมืองราฟาเองก็ตามนั้นมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือยังค่ะครับในขณะที่ทางด้านกลุ่มฮามาสนั้นได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอตัวประกันสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนะครับที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในฉนวนกาซาโดยในคลิปวิดีโอมีการระบุวันเวลาที่แน่ชัดว่าทางด้านไม่มีการระบุวันเวลาที่แน่ชัดนะครับแต่ก็บอกว่าออมรีมิรานตัวประกันชาวอิสราเอลวัย 47 ปีถูกจับมาเป็นเวลา 202 วันส่วนชีสซีเกลตัวประกันอีกรายหนึ่งซึ่งเป็นพลเรือนสหรัฐอายุ 64 ปีก็กล่าวถึงวันหยุดเทศกาลปัสกาและระบุว่าคลิปเนี่ยเพิ่งถ่ายทำขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ตัวประกันทั้งสองคนนั้นถูกควบคุมตัวในฉนวนกาซาตั้งแต่กลุ่มฮามาสเปิดฉากเนี่ยครับเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 กลุ่มฮามาสนั้นเพิ่งจะเผยแพร่คลิปวิดีโอยืนยันการมีชีวิตอยู่ของตัวประกันก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์เป็นคลิปของเฮิร์สโกเบิร์กโปลินชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลวัย 23 ปีที่อยู่ในสภาพที่ไม่มีแขนซ้ายท่อนล่างหลังสูญเสียไประหว่างการโจมตีของกลุ่มฮามาสความเคลื่อนไหวดังกล่าวยังมีขึ้นในขณะที่กลุ่มฮามาสนั้นเปิดเผยว่ากำลังศึกษารายละเอียดข้อตกลงพักรบล่าสุดของอิสราเอลซึ่งทีมเจรจานั้นไกลเกลี่ยของอียิปต์ส่งคณะผู้แทนไปอิสราเอลเพื่อผลักดันให้การเจรจาหยุดชะงักเดินหน้าต่อไปหลังฮามาสปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิง6 สัปดาห์แลกกับการปล่อยตัวประกันที่เหลือ 40 คนก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสยืนกรานว่าข้อตกลงใดๆก็ตามควรออกแบบครอบคลุมการยุติสงครามอย่างถาวรการถอนทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาอย่างสมบูรณ์และการส่งผู้พลัดถิ่นกลับคืนบ้านเกิดโดยปราศจากข้อจำกัดขณะที่อิสราเอลยืนยันจะกวาดล้างกลุ่มฮามาสในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมให้สิ้นซากและปล่อยตัวประกันอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลระบุว่าแผนการปฏิบัติการรุกเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาอาจถูกเลื่อนออกไปครับซึ่งจากการเปิดเผยนี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลเนี่ยบอกเลยว่าแผนการโจมตีเมืองราฟาที่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาจะถูกระงับถ้าเกิดว่าสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงคือณตอนนี้เองเนี่ยทั้งอียิปต์แล้วก็กาตาร์เป็น2ประเทศนะคะที่เป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงหลังจากที่เกิดการโจมตีหรือการตอบโต้กันมาอย่างยาวนานกว่า200 วันด้วยกันอิสราเอลแคทรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลเนี่ยบอกเลยว่าการปล่อยตัวประกันวันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับอิสราเอลผู้สื่อข่าวเลยถามเพิ่มเติมว่านั่นหมายถึงเรื่องของการยุติการทำตามแผนที่จะบุกเข้าไปที่เมืองราฟาในการที่จะไปกวาดล้างกลุ่มฮามาสใช่หรือไม่รัฐมนตรีต่างประเทศบอกแบบนี้นะคะบอกว่าใช่ถ้าเกิดมีข้อตกลงที่ตกลงกันได้ก็จะมีการระงับการดำเนินการทันทีค่ะครับ
ในขณะที่ทางด้านฝั่งของดักลาสเมอร์เร่ผู้สื่อข่าวชาวอังกฤษนั้นได้มีการเผยแพร่บทความในหนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์อ้างว่าศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งกำลังสืบสวนกรณีฮามาสนั้นเนี่ยครับบุกเข้าไปอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมและการตอบโต้แก้แค้นของอิสราเอลต่อเหตุการณ์ดังกล่าวกำลังมีแผนดำเนินคดีข้อหาอาชญากรรมสงครามเป็นรายบุคคลโดยเฉพาะกับทางด้านเนทันยาฮูรวมถึงโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมและหนึ่งในผู้บัญชาการทหารระดับสูงของประเทศมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นประธานเสนาธิการทหารโดยเนทันยาฮูนั้นได้แชร์บทความของเมอร์เร่บนแพลตฟอร์ม X ยืนยันว่าตราบใดที่เขายังอยู่ในอำนาจอิสราเอลนั้นจะไม่มีวันยอมรับความพยายามใดๆของทางด้านศาลอาญาระหว่างประเทศที่จะต้องบ่อนทำลายสิทธิโดยธรรมชาติในการป้องกันตนเองเขากล่าวบอกว่าคำขู่จับทหารและเจ้าหน้าที่ของชาติประชาธิปไตยหนึ่งเดียวในตะวันออกกลางและรัฐยิวหนึ่งเดียวในโลกใบนี้เป็นเรื่องอุกอาจเราไม่อาจอ่อนข้อให้กับมันได้นายกรัฐมนตรีรายนี้ยืนยันต่อว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซาเป็นแค่การทำสงครามกับพวกผู้ก่อการร้ายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งเราจะเดินหน้าจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายแห่งชัยชนะในขณะที่ ICC จะไม่มีส่งผลกระทบใดๆต่อปฏิบัติการของอิสราเอลอีกด้านหนึ่งนั้นมันจะเป็นแบบอย่างที่อันตรายที่คุกคามทหารและเจ้าหน้าที่ของโลกประชาธิปไตยทั้งมวลที่กำลังสู้รบกับความป่าเถื่อนของพวกก่อการร้ายและพวกรุกรานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขในกาซาตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและการจู่โจมภาคพื้นดินของอิสราเอลต่อชาวกาซานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับแต่ระดับ 34,388 คนและก็ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 77,400 คนโดยยุทธการดังกล่าวเป็นการแก้แค้นที่พวกฮามาสบุกโจมตีเล่นงานอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นั่นเองครับส่วนเรื่องของความช่วยเหลือนะคะการส่งมอบทั้งเรื่องของอาหารเนี่ยเข้าไปที่ฉนวนกาซานะนับตั้งแต่ที่มีการโจมตีจากกองกำลังอิสราเอลเนี่ยไปโดนเจ้าหน้าที่องค์กรของ World Kitchen World Central Kitchen ปรากฏว่าในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยทำให้การส่งมอบอาหารของ World Central Kitchen นั้นต้องหยุดการดำเนินการลงแล้วก็มีการประณามสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทางการของอิสราเอลเปิดการสอบสวนนะคะถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นว่าโจมตีไปโดนเจ้าหน้าที่ได้อย่างไรปรากฏว่าล่าสุดนี้นะคะเอรินกอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารขององค์การสูงสุดของ World Central Kitchen มีการเปิดเผยว่าหลังจากที่มีการพูดคุยหารือกันกับเจ้าหน้าที่ว่าจะมีการดำเนินการในการส่งมอบอาหารหรือว่าช่วยเหลือผู้คนพลเมืองชาวปาเลสไตน์ต่อไปหรือไม่ล่าสุดก็เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นนะคะในการดำเนินการใหม่ทั้งหมดแล้วก็พิจารณาแล้วว่าท้ายที่สุดแล้วทางด้านของ World Central Kitchen นั้นต้องมีการส่งมอบอาหารต่อไปภารกิจตอนนี้ในการส่งมอบอาหารให้กับพลเมืองชาวปาเลสไตน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุดแต่ว่าก็มีความจำเป็นเพราะว่าณวันนี้เองความช่วยเหลือนั้นต้องมีการส่งมอบให้ทั่วถึงถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่า World Central Kitchen นั้นได้มีการแจกจ่ายอาหารในฉนวนกาซาไปเนี่ยมากกว่า43ล้านมื้อ62% ด้วยกันนะคะแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มีการเริ่มในการส่งอาหารกลับเข้าไปอีกโดยมีรถบรรทุกเข้าสู่แดนราฟา276 คันด้วยกันขณะที่ผู้นำของสหรัฐอเมริกากับผู้นำของอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องนี้เรื่องของความช่วยเหลือแล้วก็การประสานงานค่ะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านในส่วนของ World Central Kitchen นั้นเนี่ยเขายุติการดำเนินการในการช่วยเหลือด้านอาหารแก่ชาวปาเลสไตน์ไปเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยถูกโจมตีจนเสียชีวิตกันไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้พวกเขานั้นจะกลับเข้าไปให้การช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งในส่วนของฉนวนกาซานั่นก็คือเรื่องของการปกครองหลังจากนี้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับปาเลสไตน์เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นฉนวนกาซาซึ่งถูกปกครองโดยกลุ่มฮามาสและในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับนั่นก็จะถูกปกครองด้วยพรรคฟาตานะครับนั่นก็คือในเขตเวสต์แบงก์โดยทางด้านประธานาธิบดีมามูสอับบาสก่อนหน้านี้แล้วก็คณะรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ก็ลาออกกันไปแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าทั้ง2ฝั่งนี้เนี่ยคือไม่เข้ากันไงนะคือเป็นคนละพวกกันนะครับเดิมเนี่ยฟาตาก็ปกครองในส่วนของฉนวนกาซานั่นแหละแต่มีความรู้สึกว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าไอ้พรรคฟาตาเนี่ยไปสมยอมกับอิสราเอลก็เลยถูกไล่ให้ไปอยู่ในส่วนของโน่นแหละครับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ปกครองแล้วก็เป็นรัฐบาลที่ได้รับความชอบธรรมแล้วก็ได้รับการยอมรับเนี่ยคุณผู้ชมพอทางด้านอิสราเอลเนี่ยบุกฉนวนกาซาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องจัดกระบวนการใหม่ถ้าเกิดตั้งรัฐปาเลสไตน์กันเข้ามาแล้วก็บอกว่าในส่วนของกลุ่มฮามาสนั้นจะต้องไม่เข้ามาบริหารงานในส่วนของพื้นที่ปาเลสไตน์นะครับล่าสุดครับทั้ง2ฝั่งนั้นเนี่ยก็เลยมีการที่จะคุยเจรจาตกลงกันว่าจะบริหารงานกันอย่างไรแล้วก็จะกลับเข้ามาคืนดีเนี่ยเพื่อรวมกันเป็นหนึ่งเดียวตั้งรัฐปาเลสไตน์กันอย่างไรโดยคนกลางที่จะมีการจัดการเจรจาในครั้งนี้ก็คือทางด้านจีนครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยพรรคฟาตาซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของปาเลสไตน์นั้นเนี่ยมีการส่งคณะเจ้าหน้าที่เดินทางไปยังจีนนะครับขณะที่กลุ่มฮามาสเองก็ออกแถลงการในเวลาไล่เลี่ยกันยืนยันการส่งผู้แทนเดินทางสู่จีนเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาขณะที่ทางด้านหวังหวนปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็บอกว่ารัฐบาลจีนนั้นเนี่ยสนับสนุนความแข็งแกร่งและการมีเสถียรภาพของรัฐบาลปาเลสไตน์ในเวลาเดียวกันนั้นรัฐบาลจีนก็สนับสนุนความพยายามของทุกภาคส่วนในปาเลสไตน์ในการประนีประนอมแล้วก็การเพิ่มเอกภาพผ่านการเจรจาการประชุมดังกล่าวนั้นนับเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับที่กลุ่มฮามาสนั้นจะส่งคณะผู้แทนเดินทางไปยังจีนนับตั้งแต่สงครามในกาซาปะทุขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ทางด้านหวังเค่อเจี้ยนผู้แทนพิเศษด้านกิจการตะวันออกกลางของจีนเดินทางเยือนกาตาร์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็พบหารือกับทางด้านอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสก็คงจะต้องรอว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยจะมีข้อตกลงกันอย่างไรและจะกลับมาบริหารงานปาเลสไตน์กันออกมาอย่างไรทั้งในส่วนของเขตเวสต์แบงก์และในส่วนของฉนวนกาซานะครับจะตกลงกันอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เกิดเรื่องของรัฐปาเลสไตน์ที่เป็นเอกภาพมากกว่าทุกวันนี้ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ